จ๊ะแหมแหวนเหนือจริงนะจ๊ะจริงนะจ๊ะสีส้มที่3นะครับของวันนี้เรียบร้อยครับผมนี่ก็เป็นจุ้งนะจ๊ะครับเหยื่อจุ้งนะจ๊ะของบอยเทพนะครับปลาชะโดนะครับสายแว้นแรงดีมากนะครับดูไปโลกว่านะกัดจุ้งนะจ๊ะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับมากับคันครับ บูบาคัสนะครับอาราไพมาเวท10-20งัดเด้งๆเลยนะครับแน่นๆเลยก็โอเคครับผมจุ้งนะจ๊ะสุดยอดมากครับ